พร้าวค่ะทำไมอ่ะทำไมคือถ้าเกิดไปทะเลก็จะเห็นแบบว่ามีต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยปลูกเรียงเต็มชายหาดอะไรเงี้ยเรียงเป็นแถวๆมันก็สวยดีสองต้องใช้สียืดสีสดตกน้ำมันดูนึกถึงหาดทรายขาวนึกถึงสาวสวยเก้าอี้สำหรับเป็นแบบเปนอนแล้วก็เบียร์เย็นสักขวดนึงแล้วก็เพลงสไตล์บอสซ่านี่เองถึงบรรยากาศที่เย็นสดชื่นนะครับผมแพ็คเข้ามากางเกงเลหรือสโรงเอาไปหมดแล้วกันพูดถึงทะเลนึกถึงการไปเที่ยวสังสรรค์กับครอบครัวไปทานอาหารทะเลอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าอากาศสดชื่นเอาไว้ฟังริมทะเลร่างกายต้องการทะเลหัวใจต้องการมีเธอคลื่นลมที่ประทับใจก็คือที่ตรังอะค่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเกาะอะไรสักอย่างเกาะเชือกเกาะกระดานค่ะคือแบบว่าเป็นทะเลเขาสวยอะค่ะประทับใจมากที่ไปมาจากที่อื่นคือมันดูแล้วคือน้ำทะเลมันต่างกันค่ะก็เลยประทับใจที่นี่ค่ะในประเทศไทยชอบที่ไหนนะคะก็จะเป็นหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะเพราะว่าที่หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยคือน้ำทะเลเนี่ยจะใสมากซึ่งแบบเวลาเราไปอยู่ในทะเลเนี่ยปลาก็จะแบบว่ามาว่ายอยู่ข้างๆคือเราสามารถแบบสัมผัสตัวปลาได้เลยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากค่ะสถานที่ที่ผมประทับใจเป็นที่เกาะลันตาครับเพราะอะไรเพราะว่าทะเลที่สวยมากน้ำใสครับแล้วก็ที่นั่นก็เงียบสงบคนไม่พลุกพล่านเลยครับที่ประทับใจที่ไปมาล่าสุดก็อยู่ที่เพชรบุรีนะคะก็จะเป็นที่บูสกายรีสอร์ทนะคะจะเป็นชายหาดส่วนตัวเลยตรงนั้นแล้วก็จะเป็นรีสอร์ทส่วนตัวเลยไม่เห็นถ้าทะเลไม่มีเธอร่างกายต้องการทะเลแต่หัวใจต้องการมีเธอคลื่นลมไม่หาไม่เห็นถ้าทะเลไปกับเพื่อนๆค่ะกับครอบครัวก็ได้ค่ะกับเพื่อนๆก็ได้ค่ะกับครอบครัวแล้วก็แฟนนะคะอยากจะแนะนำในส่วนของการดำน้ำมากกว่าในเรื่องของปะการังเพราะว่าคือไปดูมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันสวยไม่อยากให้มันหายไปอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้อันดับแรกเลยนะครับผมจะไม่ทิ้งขยะตามชายหาดครับแล้วก็ไม่เอาขนมปังให้ปลาครับขณะดำน้ำเพราะว่ามันจะทำลายกฎเกณฑ์ของธรรมชาติครับก็ถ้าจะไปปาร์ตี้ก็คือกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยก็อย่าทิ้งขวดลงไปในทะเลไม่ดีเวลาเมาเนี่ยตามคนอื่นนะก็ไปเอาอะไรไปก็เก็บกลับมาให้หมดถึงทิ้งไว้ขนมทะเลไม่มีเธอทราบครับทราบดีครับพอดีติดตามมานานแล้วครับผมอันนี้ก็คือช่วยกันรณรงค์ในการอนุรักษ์ทะเลไทยนะครับว่าให้อยู่ให้สวยงามอย่างนี้ตลอดไปชาวต่างชาติได้มาเที่ยวครับก็รู้จักค่ะเห็นแชร์กันอยู่เรื่อยๆอะค่ะรู้จักผ่านต่อจากเพื่อนอีกทีนึงครับเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยครับให้แบบให้ผมได้รู้ว่าแบบโดยสถานที่นั้นผมแบบไม่เคยรู้มาก่อนแต่พอเขามาบอกอย่างนี้ผมศึกษาดูหน้าไปครับ